สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Infinite Soul Tarot นะคะวันนี้เราก็กลับมาในให้พี่ไพ่เล่าเรื่องเช่นเคยค่ะเป็นการอ่านแบบพลังงานรวมเพราะฉะนั้นพลังงานก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณเลยโปรดใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะสิ่งไหนที่คุณฟังแล้วไม่ชอบไม่ใช่หรือว่าไม่ตรงกับพลังงานของคุณก็ถือว่าคลิปนี้อาจจะไม่มีข้อความและเมสเสจถึงคุณนะคะก่อนที่จะไปฟังคำทำนายก็เช่นเคยค่ะเป้อยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกัลยาณมิตรทุกท่านเลยที่เข้ามาสนับสนุนเป้นะคะไม่ว่าจะเป็นการสมัครสมาชิกการเข้ามากดไลค์ Subscribe กดแชร์กดติดตามหรือว่าซุปเปอร์แตงที่ส่งมาให้เป้ขอบพระคุณมากๆนะคะและที่ขาดไม่ได้เลยคือคอมเมนต์นะคะแล้วก็กำลังใจที่ทุกคนส่งให้มาตลอดเนี่ยเป้ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ทุกยอดที่โอนเข้าบัญชีสนับสนุนในการซื้อพี่ไพ่เป้ขอบคุณมากจริงๆค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าวันนี้พี่ไพ่มีเรื่องราวอะไรที่อยากจะสื่อสารกับคุณคุณอาจจะได้รับคีย์เวิร์ดคุณอาจจะได้รับเมสเสจบางอย่างที่คุณเนี่ยจะสามารถปลดล็อกนะคะแล้วก็ทำความเข้าใจบางจุดที่ติดขัดในชีวิตคุณได้นะคะก็ฟังจนจบนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าพลังงานของคุณเนี่ยจะดึงดูดไพ่อะไรออกมานะคะเป้ขอเป็นตัวกลางนะคะเป็นสื่อกลางในการจับไพ่ให้กับคุณในวันนี้นะคะมีสิ่งใดที่เป้ควรจะสื่อสารกับคุณนะคะขอให้ไพ่ขึ้นมานะตามความเป็นจริงนะคะรับไปแต่สิ่งที่ดีนะคะสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ปล่อยผ่านใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะโอเคทุกคนเดี๋ยวเป้ขอดูใบแรกนะคะโอ้โหสุมไฟนะคะหมายเลข40สุมไฟหมายเลข40นะคะแล้วก็หมายเลข25เจ็บปวดนะคะมาอีกแล้วเมื่อวานก็มานะคะเจ็บปวด73แสดงว่ายังมีพลังงานของความเจ็บปวดอยู่อ่ะคนที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้ต้องมีเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจสมดุลนะคะมีการหยุดหมดเวลาแล้วค่ะบางอย่างหมดเวลาในชีวิตคุณแล้วนะคะบางอย่างมันคุณไม่ควรให้เวลาต่อแล้วนะคะกับสิ่งนั้นเนาะใบต่อไปทุกข์ระทมนะคะแล้วก็ครอบครัวตามด้วยตัดขาดโหพลังงานค่อนข้างที่จะดุดันนะคะวันนี้นะแล้วก็ตาสว่างเห็นไหมคะเดี๋ยวขอใบสุดท้ายนะมีเรื่องราวอะไรบ้างคะแล้วก็ถูกใจอีกแล้วค่ะไพ่ถูกใจเมื่อวานก็มาแล้วก็ความเจ็บปวดนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะเพื่อนๆคะพลังงานของเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามาดูคลิปในวันนี้นะเป้มีความรู้สึกว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการเยียวยาแล้วก็รักษาแผลใจตัวเองอยู่อะค่ะเพราะว่าหน้าไพ่เนี่ยนะคะที่มีอารมณ์ของความเจ็บปวดอยู่ก็คือไพ่เจ็บปวดนะคะไพ่หยุดไพ่หมดเวลาไพ่ทุกข์ระทมไพ่ตัดขาดนะคะไพ่ตาสว่างเป้มีความรู้สึกว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้องปิดหูปิดตานะคะไม่รับฟังแล้วก็ไม่รับรู้เรื่องของผู้อื่นนะคะหรือแม้แต่ใครบางคนที่เอาเรื่องของคุณหรือว่าคู่กรณีของคุณเนี่ยมาเล่าให้คุณฟังนะคะคุณอาจจะต้องหยุดรับฟังข่าวสารต่างๆแล้วก็ฟังเสียงหัวใจตัวเองเพราะว่าไพ่สุ่มไฟเนี่ยนะคะเป็นลักษณะของคนที่มันอาจจะมีคนเอาเรื่องไม่ดีไม่สบายใจมาพูดให้คุณฟังหรืออาจจะเล่าเรื่องอะไรที่มันเกินเลยไปนิดนึงover acting ไปนิดนึงนะคะหรือว่าใส่ไฟเรื่องราวต่างๆให้มันดูเกินจริงไปนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้อยากให้คุณเนี่ยวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารให้มากขึ้นนะคะเวลาที่ใครมาพูดเรื่องอะไรกับคุณเรื่องอะไรที่คุณไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นด้วยตัวคุณเองเนี่ยนะคะก็อย่าเพิ่งเชื่อเสมอไปโดยเฉพาะเขาเล่าว่าคนอื่นเล่ามาอีกทีเพราะฉะนั้นพลังงานในวันนี้เห็นพลังงานของคนที่ตอนนี้คุณอาจจะต้องหนักแน่นในเรื่องของความรู้สึกนะคะแล้วก็อาจจะต้องหนักแน่นในเรื่องของความเชื่อของตัวเองด้วยนะคะเพราะบางครั้งเนี่ยคนที่เข้ามาในชีวิตเราเนี่ยมาเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังเนี่ยมันอาจจะมีความจริงอยู่อะนะคะประมาณ 70% 30%เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่สุมไฟหรือว่าแต่งขึ้นมานะคะให้เรื่องต่างๆมันดูใหญ่โตมากขึ้นมันดูเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยเห็นพลังงานของคนที่คุณเยียวยานะคะคุณกำลังเหมือนหลบหนีไปนะคะเลียแผลใจตัวเองอยู่ต้องใช้คำนี้เลยนะหลายคนเนี่ยอาจจะกำลังหยุดทำบางสิ่งบางอย่างหยุดวงจรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณอยู่เพราะฉะนั้นเห็นพลังงานของคนที่
คุณอาจจะเป็นคนที่เสียสละมากๆเลยนะคะจากหน้าไพ่อาจจะเป็นคนเสียสละอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดความต้องการของตัวเองให้คนฟังอาจจะเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆแล้วก็เสียสละเพื่อครอบครัวในทุกๆด้านเลยนะคะเป็นคนที่เหมือนแบบใครทำผิดกับคุณน่ะคุณไม่ได้แบบตัดขาดเขาเลยทีเดียวอะแต่เป็นคนที่ให้อภัยให้อภัยให้อภัยจนวันหนึ่งคุณรู้สึกว่ามันไม่สามารถให้อภัยได้แล้วนะคะก็เลยแบบโอเคสามารถวางใจแล้วก็สามารถตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันชัดเจนมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆในวันนี้พลังงานของคุณเป็นคนที่มีความเมตตามากๆเลยนะเป็นพลังงานของคนใจดีที่เดือดร้อนอะนะคะคนใจดีคนที่รักคนอื่นคนที่รักครอบครัวแต่ว่าลืมรักตัวเองในบางจุดไปนะคะแล้วก็เป็นพลังงานของคนที่ใจดีแต่กลับโดนทำให้ความรู้สึกเนี่ยเจ็บช้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะยังวนลูปอยู่ในลูปของวงจรชีวิตที่ขาหนึ่งเนี่ยก้าวออกไปจากบางสถานการณ์และแต่ขาหนึ่งมันยังติดอยู่นะคะแล้วก็บางครั้งเนี่ยก็เอาขาที่ก้าวออกไปเนี่ยก้าวกลับมาในลูปเดิมเพราะว่ายังตัดสินใจอะไรไม่ได้ยังรู้สึกห่วงหน้าพะวงหลังยังรู้สึกเป็นกังวลกับทุกอย่างนะคะถ้าตัดสินใจเด็ดเดี่ยวไปก็กลัวว่าเขาจะว่าเราเห็นแก่ตัวนะแต่ถ้าไม่ตัดสินใจเลยอยู่ไปก็ทุกข์ทรมานนะคะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกพูดไม่ได้ต้องอยู่กับสถานะแบบนี้อยู่กับสถานการณ์แบบนี้อยู่กับความรู้สึกแบบนี้แบบแบ่งรับแบ่งสู้มาเนิ่นนานเหลือเกินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานของคุณเป้เห็นพลังงานของคนที่ความใจดีของคุณน่ะมันดีนะแต่บางครั้งเนี่ยความใจดีของเราเนี่ยค่ะมันอาจจะทำให้เราเนี่ยเหมือนเป็นดาบสองคมเพื่อนๆมันกลับมาทำร้ายเราเองนะคะมันกลับมาทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่ต้องเจ็บอยู่ในใจลึกๆนะคะแล้วก็ไม่สามารถอธิบายให้ใครฟังได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเป้อยากให้คุณระมัดระวังในเรื่องของสิ่งที่คุณรู้สึกสิ่งที่คุณคิดนะคะเพราะว่าไพ่เรื่องของความอารมณ์เนี่ยขึ้นมาหลายใบเลยเพื่อนๆบางครั้งที่เราอยู่ในอารมณ์ของความทุกข์ระทมบางครั้งที่เราอยู่ในอารมณ์ของความเจ็บปวดบางครั้งที่เราอยู่ในอารมณ์ของการที่เรารู้ว่าบางอย่างเวลามันหมดแล้วแต่เราอยากต่อเวลากับสิ่งนี้อยู่ซึ่งมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีเราไม่รู้นะเรารู้ได้ด้วยตัวเราเองแต่จากหน้าไพ่เนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่สมควรจะให้เวลาต่อแล้วแต่มันยังมีความรู้สึกว่ามันจะไปต่อหรือจะให้เวลาเขาต่อดีหรือจะให้เวลากับสิ่งนี้ดีเป้อยากจะบอกคุณนะคะว่าเนี่ยจากหน้าไพ่วันนี้อยากให้คุณระมัดระวังในเรื่องของสิ่งที่คุณคิดอยากจะให้คุณระมัดระวังในเรื่องของพลังงานมากๆเลยเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมีพลังงานของความดิ่งมีพลังงานของความเศร้านะคะหรือหลายคนเนี่ยอาจจะมีพลังงานของความสับสนบางอย่างอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานในตัวคุณเนี่ยหรือว่าแรงดึงดูดลึกลับเนี่ยค่ะมันสามารถกำหนดชะตาชีวิตคุณได้เลยนะเพื่อนๆเพราะว่าบางครั้งเวลาที่เราอยู่ในสถานการณ์ที่จิตใจของเรามันโดนกดดันเนี่ยมันจะทำให้มนุษย์เรานะคะส่งออกพลังงานบางอย่างออกไปโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะเพราะฉะนั้นคุณเคยสังเกตไหมว่าบางวันเนี่ยทำไมเราถึงเจอแต่เรื่องดีๆนะคะเจอคนยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะแล้วก็มีโชคลาภเข้ามาอย่างน่าประหลาดใจแต่บางวันเนี่ยนะคะเพียงแค่เราเริ่มต้นวันด้วยอารมณ์ที่บูดมัวอารมณ์ที่ทุกข์ระทมอารมณ์ที่หวาดระแวงอารมณ์ที่เจ็บปวดเนี่ยนะคะทุกอย่างรอบตัวมันก็ดูเหมือนแบบพร้อมที่จะพังทลายพร้อมที่จะประเดประดังเข้ามาหาเราสิ่งพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะเพื่อนๆแต่ว่ามันเป็นผลลัพธ์จากพลังงานหรือที่เรียกว่า energy ค่ะที่อยู่ภายในตัวเราซึ่งเขาเนี่ยทำหน้าที่เป็นเสาหรือว่าคลื่นสัญญาณที่คอยส่งแล้วก็ดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตเราตลอดเวลาเลยค่ะต่อให้คุณจะเจอกับสถานการณ์ที่มันยากก็จริงที่มันเป็นสถานการณ์จริงๆแล้วเร็วมากก็จริงแต่เป้ก็อยากจะให้คุณระมัดระวังในเรื่องของพลังงานของคุณอยู่ดีเพราะว่าพลังงานเนี่ยในเชิงฟิสิกส์เนี่ยค่ะทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตนะคะล้วนประกอบขึ้นจากอะตอมเพื่อนๆที่เขาสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลาค่ะตัวเราเองก็เหมือนกันนะความคิดของเราความรู้สึกของเราอารมณ์ของเราหรือว่าจิตใจของเราค่ะเขาคือพลังงานที่มีความถี่เฉพาะตัวอยู่ทุกอารมณ์เนี่ยมีคลื่นและพลังงานและมีความถี่เฉพาะตัวอยู่ถ้าคุณคิดเรื่องของความเจ็บปวดความถี่แล้วก็คลื่นพลังงานของความเจ็บปวดมันมีคลื่นเฉพาะทุกคนคุณก็จะดึงดูดสถานการณ์และผู้คนที่มีคลื่นคล้ายๆกันกับอารมณ์ของคุณเข้ามาในวันนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเป้อยากให้คุณระมัดระวังตรงนี้เพราะว่ากฎพื้นฐานของพลังงานนะคะมีอยู่ง่ายๆเลยก็คือพลังงานที่เหมือนกันจะดึงดูดเข้าหากัน
เหมือนที่เขาเรียกว่า like นะคะ attract like ก็คือถ้าคุณเป็นคนยังไงคุณก็ดึงดูดคนแบบนั้นน่ะถ้าคุณสนใจอะไรคุณก็จะดึงดูดคนที่สนใจบางอย่างคล้ายๆคุณหรือว่าถ้าคุณอยู่ในอารมณ์แบบไหนอยู่ในสเตจแบบไหนเรื่องราวและสิ่งต่างๆรอบตัวคุณมันก็ดูเหมือนจะสะท้อนกลับมาถึงภาพและความรู้สึกภายในของคุณนะคะเพราะว่าเมื่อเราเนี่ยส่งคลื่นพลังงานความถี่สูงสมมุติว่าคุณส่งคลื่นพลังงานความถี่สูงที่เป็นพลังงานความสุขความกตัญญูความรักออกไปใช่ไหมคะคุณก็จะดึงดูดผู้คนดึงดูดโอกาสแล้วก็เหตุการณ์ที่มีคลื่นความถี่สูงเข้ามาในชีวิตคุณแต่ในทางกลับกันเนี่ยจากหน้าไพ่วันนี้นะคะถ้าคุณส่งพลังงานความถี่ต่ำอย่างเช่นความเจ็บปวดนะคะความทุกข์ระทมความโกรธความกลัวการนินทาการสุมไฟคุณก็จะเจอแต่เรื่องแย่ๆที่เข้ามาตอกย้ำอารมณ์นั้นๆอย่างที่เป้บอกไปแล้วทุกอารมณ์มีคลื่นความถี่ของเขาอยู่เป็นคลื่นเฉพาะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องระมัดระวังเพื่อนๆเราส่งออกอะไรไปในระหว่างวันเรากำลังปรุงแต่งอะไรนะคะในหัวสมองเรานะคะในอารมณ์ความรู้สึกเราในระหว่างวันในเชิงจิตวิญญาณสมัยใหม่เนี่ยหรือที่เขาเรียกว่า New Age Spirituality เนี่ยค่ะทุกคนเป็นสิ่งที่เป้สนใจเนาะก็มีความเชื่อเรื่องกฎแห่งแรงสั่นสะเทือนด้วยหรือว่า Law of Vibration นะคะซึ่ง Law of Vibration เนี่ยเป็นรากฐานของกฎของแรงดึงดูดนะคะที่เรียกว่า Law of Attraction ที่เราได้ยินกันมาเนิ่นนานนะคะกระบวนการทำงานเลยก็คือจิตใจของเราเนี่ยคือสถานีส่งสัญญาณใช่ไหมคะส่วนประสบการณ์ชีวิตของเราเนี่ยคือหน้าจอทีวีถ้าคุณเปิดช่องความถี่ของความขาดแคลนเนี่ยคุณไม่มีทางเห็นภาพความเขาเรียกอะไรมั่นคงมั่งคั่งบนหน้าจอทีวีคุณได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเสาส่งสัญญาณของคุณนะคะแล้วก็คลื่นความถี่ที่คุณส่งออกไปเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันสอดคล้องกันทุกคนเราต้องระวังในเรื่องตรงนี้นะคะสมมุติว่าเดี๋ยวเป้ขอยกตัวอย่างนะสมมุติว่าสถานการณ์ที่1ใช่ไหมก็คือพลังงานลบนะคะตัวอย่างแรกคือพลังงานลบสถานการณ์ที่1ในกอเนี่ยตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกกังวลเรื่องเงินมากๆเลยกลัวเงินไม่พอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราตื่นมาพร้อมกับความกังวลความกลัวเนี่ยพลังงานของความกลัวพลังงานของความขาดแคลนเนี่ยมันก็จะสร้างขึ้นความถี่ขึ้นมาละในระหว่างวันนั้นเนี่ยในกอเขาก็จะโฟกัสแต่สิ่งที่แย่ๆเขาขับรถไปเขาก็จะหงุดหงิดนะคะรถติดหน่อยก็หงุดหงิดนะคะใส่ใจแต่คำพูดจาที่ไม่ดีพลังงานของความเครียดเนี้ยมันทำให้นายกเนี่ยตัดสินใจผิดพลาดในการทำงานแล้วก็ดึงดูดลูกค้าที่เจ้าอารมณ์เข้ามาหาได้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเห็นไหมว่าเราตื่นมาพร้อมกับอารมณ์อะไรนายกเนี่ยตื่นมาพร้อมกับอารมณ์กลัวและความขาดแคลนเพราะฉะนั้นทั้งวันเนี่ยเขาจะดึงดูดแต่สถานการณ์และผู้คนที่แย่ๆเข้ามาส่วนสถานการณ์ที่2เนี่ยนะคะเป็นพลังงานบวกเนาะอันแรกคือลบนะคะอันที่2คือพลังงานบวกซึ่งในขอเนี่ยเขาเป็นคนที่ฝึกจิตมานานให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เสมอเวลาที่เขาตื่นมาตอนเช้าเนี่ยเขาก็จะขอบคุณตัวเองอยู่เสมอพลังงานของความเหลือเฟือนะคะก็คือพลังงานของการที่เรารู้จักขอบคุณแม้ตอนเช้าเนี่ยในขอเขาจะขับรถไปเขาเจอรถติดเนี่ยเขาก็จะรู้สึกไว้วางใจยังรู้สึกนิ่งได้นะคะพลังงานของความผ่อนคลายพลังงานของความสุขเนี่ยมันทำให้ในขอเนี่ยกลายเป็นคนที่น่าเข้าหาดึงดูดเพื่อนร่วมงานที่ดีได้รับโอกาสดีๆหรือว่าไอเดียใหม่ๆในการทำงานทำเงินเข้ามาได้ง่ายเพื่อนๆเห็นไหมว่าฟิลมันต่างกันพลังงานแรกนี่นะตื่นมาก็อารมณ์บูดเบี้ยวเลยพลังงานที่2ที่ตื่นมาก็ขอบคุณต่อให้เจอเรื่องแย่ๆรถติดไปทำงานสายก็ยังขอบคุณได้อยู่นะคะในพุทธศาสนาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าพลังงานโดยตรงเนาะนะคะแต่ถ้าเราลองพิจารณาดูลึกๆเนี่ยนะคะคำว่ากรรมแล้วก็จิตเนี่ยก็คือรูปแบบของพลังงานที่ทรงพลังชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะทุกคนคือเป้พยายามเปรียบเทียบในระหว่างแบบโลกของ spirituality กับพุทธศาสนาค่ะเราจะได้เข้าใจได้ทั้งสองอย่างนะคะเพราะว่าพุทธศาสนาของเราเนี่ยสอนเรื่องของจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวใช่ไหมคะแล้วก็ทำกรรมเช่นไรคุณก็ย่อมได้รับผลกรรมเช่นนั้นที่เรียกว่าวิบากกรรมนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเจตนาคือตัวขับเคลื่อนพลังงานค่ะทุกคนทุกครั้งที่เราคิดทุกครั้งที่เราพูดหรือทุกครั้งที่เราทำอะไรมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมของเราเนี่ยที่เราได้สร้างมาเนี่ยมันคือพลังงานกรรมที่ประทับไว้ในจิตของเราเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนคนที่มีจิตประภัสสรเนี่ยนะคะแล้วก็มีการสะสมจิตประภัสสรอยู่เรื่อยๆจิตที่เศร้าหมองด้วยกิเลสเนี่ยความโลภโกรธหลงเนี่ยนะคะจะมีพลังงานมืดดำก็จริงจะมีพลังงานทึบตันก็จริงแต่ส่วนที่
จิตเขาฝึกฝนมาดีแล้วเนี่ยเขาจะมีความเมตตาทุกคนเขาจะมีสมาธิเขาจะมีปัญญาเขาจะมีพลังงานที่มันสะอาดบริสุทธิ์แล้วก็สว่างไสวอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคุณเลือกได้ว่าคุณจะใช้เจตนาไหนขับเคลื่อนพลังงานของคุณจะใช้เจตนาของคุณทำวิบากกรรมมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมไหมตั้งแต่คุณตื่นมาตอนเช้าคุณจะประทับอะไรไว้ในจิตของคุณจะทำพลังงานกรรมของคุณแบบไหนในทุกๆวันหรือว่าคุณจะตื่นมาพร้อมกับคนที่มีจิตประภัสสรนะคะมีความเมตตานะแล้วก็เมื่อไหร่ที่คุณมีความเมตตาเนี่ยคุณมีสมาธิแน่ๆคุณเกิดปัญญาแน่ๆต่อให้คุณมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องความสัมพันธ์ไอ้จิตประภัสสรเนี่ยจะพาคุณเนี่ยไปทางฝ่ายดีนะคะเพราะฉะนั้นอย่างสมมติว่าคุณมีเรื่องมากระทบใช่ไหมมีความทุกข์ความเจ็บปวดถ้าคุณฝึกจิตไปในทางที่ไม่ดีเนี่ยพลังงานที่ไม่ดีเนี่ยคุณอาจจะหาทางออกด้วยการดื่มสุราไปเที่ยวปาร์ตี้กลางคืนนะคะไม่หลับไม่นอนไม่ดูแลตัวเองกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ใช้ชีวิตไปเรื่อยไม่สนใจตัวเองอีกแล้วนะคะโกรธด่าคนอื่นโทษสิ่งต่างๆรอบตัวแต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีจิตประภัสสรเนี่ยต่อให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่แย่กำลังเลิกลากันแยกทางกันนะคะอยู่ในสภาวะการเงินที่แย่หมุนเงินไม่ทันบางคนตกงานหรืออะไรก็แล้วแต่จิตของคุณเนี่ยเขาฝึกมาอย่างดีเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เขาอยู่ในสถานการณ์ที่แย่เนี่ยเขาจะมีความเมตตาเขาจะมีสมาธิและมีปัญญาในการแก้ปัญหานะคะเขาก็จะมองหางานใหม่เขาก็จะเข้าใจว่าคนที่เดินออกจากชีวิตเขาความสัมพันธ์ที่เพิ่งจบลงนะคะมันก็สมเหตุสมผลละบางคนเข้ามาแล้วเดินออกไปโอเค move on ชีวิตก็ต้องไปต่อบางคนมีปัญหาเรื่องเงินโอเคทำงานเดียวไม่พอหางานพิเศษไหมคือเขาจะมีกระบวนการในการมองชีวิตแล้วก็จะหาทางออกทางแก้ปัญหาที่มันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นคุณเลือกได้นะคะว่าคุณเนี่ยกำลังจะสร้างพลังงานอะไรคุณสร้างพลังงานกรรมอะไรคุณสร้างพลังงานบุญอะไรคุณต้องระวังตรงนี้ในทุกๆวันที่เป้ต้องพูดเพราะอะไรเพราะว่าหน้าไพ่วันนี้เข้มข้นจังเลยนะคะให้อารมณ์ในเรื่องของความเจ็บปวดอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอย่างมันชัดเจนมากอะเพื่อนๆคืออนุภาคของพลังงานของความเมตตาน่ะหรือว่าเมตตาเจโตวิมุตติเนี่ยในพระไตรปิฎกเขาก็พูดเนาะพระพุทธเจ้าท่านก็เหมือนแบบเคยบอกเอาไว้แล้วค่ะว่าคนไหนที่เขาเจริญเมตตาภาวนาอยู่เป็นนิดเนี่ยเขาจะส่งพลังงานความปรารถนาดีให้กับทุกสรรพสัตว์นะคะเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นที่รักของมนุษย์เขาจะเป็นที่รักของอมนุษย์แม้แต่สัตว์ร้ายเนี่ยหรือว่าอภัยอันตรายต่างๆเนี่ยก็ไม่สามารถทำร้ายเขาได้เพราะว่าพลังงานของความเมตตาเนี่ยเป็นพลังงานที่เย็นค่ะทุกคนแล้วก็เป็นพลังงานที่บริสุทธิ์และสูงมากจนสามารถสยบพลังงานที่มันเร่าร้อนนะคะไม่ว่าจะเป็นความโกรธการประทุษร้ายของผู้อื่นนะคะที่คิดไม่ดีกับคุณยกตัวอย่างง่ายๆคือเนี่ยถ้าคนเอาเรื่องไม่ดีเรื่องไม่จริงนะคะหรือว่าเอาเรื่องที่มันเกินไปแต่งเติมเรื่องราวมาเล่าให้คุณฟังมาสุมไฟให้ใจคุณมันเดือดร้อนเนี่ยนะคะแต่ถ้าคุณมีจิตเมตตาเนี่ยคุณก็จะไม่รับฟังข่าวสารต่างๆเหล่านั้นถึงคุณได้ยินคุณก็ไม่เอามาปรุงแต่งต่อนะคะใจคุณก็จะไม่ร้อนรุ่มนะคะเหมือนคนที่เอาฟืนมาสุมไฟในใจคุณให้ยิ่งทุกข์ไปใหญ่แต่ถ้าคุณไม่ใช่คนที่ฝึกใจมาเนี่ยนะคะแล้วก็ปล่อยอารมณ์ไปเรื่อยส่งพลังงานไปเรื่อยโดยที่คุณไม่มีสติเนี่ยพอใครเอาอะไรมาเล่าให้ฟังเอาฟืนเอาไฟมาสุมในใจเรามันเกิดความเร่าร้อนทุกคนมันเกิดความโกรธที่มีอยู่แล้วยิ่งโกรธไปใหญ่นะคะมันเกิดการคิดในทางกลับกันเดี๋ยวฉันจะพูดแบบนี้คืนฉันจะเอาแบบนี้คืนฉันจะทำแบบนี้คืนทำกับฉันมาแบบนี้ฉันจะต้องเอาคืนทุกอย่างมันเป็นการเอาคืนมันเป็นการ revenge มันเป็นการแบบเขาเรียกอะไรวะภาษาไทยเหมือนอาฆาตแค้นทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องระวังเลยนะว่าคุณกำลังสร้างพลังงานกรรมอะไรอยู่เป้อยากจะให้คุณเนี่ยนะคะต่อให้ชีวิตเจอกับวิบากกรรมต่อให้ชีวิตเจอกับความทุกข์ใจเป้ยังอยากให้คุณเนี่ยสร้างพลังงานของกรรมดีอยู่เพราะตรงเนี้ยพลังงานเนี้ยมันจะติดไปกับจิตวิญญาณของคุณอยู่เรื่อยๆนะคะการที่คุณมีชีวิตยังไงเนี่ยการที่คุณดึงดูดตามสภาพจิตเนี่ยนะคะพุทธศาสนาท่านก็ได้กล่าวไว้แล้วเนาะนะคะพระพุทธเจ้าท่านก็ได้บอกไว้แล้วว่าการที่คนเราจะอยู่ร่วมกันได้เนี่ยมันต้องมีศีลนะคะมีศรัทธามีจาคะแล้วมีปัญญาที่เสมอกันนะคะมันก็คือการที่คุณดึงดูดพลังงานที่ตรงกันเข้ามาคนที่ชอบเล่นการพนันคนที่ชอบดื่มสุราคนที่ชอบนินทานะคะเขาก็จะศีลไม่เสมอกันกับคนที่ชอบทำบุญนะคะเขาก็จะดึงดูดเพื่อนคอเดียวกันเข้ามาหากันเพื่อนที่ชอบนินทาดื่มสุรา
นะคะเล่นการพนันเขาก็จะดึงดูดเพื่อนประเภทเดียวกันเข้ามาหาเขาเพื่อที่จะมาทำกรรมร่วมกันเรื่อยๆนะคะส่วนที่คนที่ชอบปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาก็จะดึงดูดกัลยาณมิตรแล้วก็สิ่งที่เป็นกุศลเข้ามาในชีวิตเขานะคะเป้เชื่อว่าการที่คุณเข้ามาฟังคลิปนี้เราอาจจะมีศีลบางอย่างที่เสมอกันนะคะเราอาจจะอยู่ในห่วงของการเรียนรู้บทเรียนกรรมของเรานะคะแล้วก็พยายามที่จะพาตัวเราเนี่ยนะคะให้มีปัญญาเพิ่มพูนเรื่อยๆหาทางออกให้กับตัวเองฟังสิ่งที่มันจะลงใจนะคะเราก็ถึงแบบดึงดูดคลิกเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ได้มาฟังข้อความนี้แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีความทุกข์ใจแล้วอย่างเงี้ยค่ะออกไปทำสิ่งต่างๆที่มันไม่น่ารักกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะไปโทรหาเพื่อนคอเดียวกันกับคุณก็จะออกไปทำกรรมร่วมกันแบบเดียวกับที่คุณเคยฝึกจิตคุณมามันคุ้นเคยแบบนั้นน่ะเวลามีความทุกข์มันก็จะหาทางออกแบบนั้นน่ะนะคะเพราะฉะนั้นเป้เชื่อใจว่าคนที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้คุณเป็นหนึ่งในบัวที่พ้นน้ำมาแล้วนะคะแล้วคุณก็เติบโตจากโคลนตมบางอย่างในชีวิตคุณแต่ว่าการที่คุณมาอยู่ถึงจุดนี้ในชีวิตเนี่ยนะคะต่อให้คุณยังมีเรื่องราวอะไรอยู่เป้อยากจะให้คุณวางใจนะแล้วอยากจะให้คุณเนี่ยนะคะรักษาพลังงานของคุณให้ดีไม่ว่าเราจะอธิบายสิ่งนี้ด้วยวิทยาศาสตร์ด้วยจิตวิญญาณหรือว่าด้วยพุทธศาสนาเนี่ยความจริงแท้มันก็คือโลกภายนอกเนี่ยมันสะท้อนโลกภายในของเราค่ะทุกคนถ้าคุณต้องการดึงดูดความรักที่ดีเนี่ยคุณต้องเริ่มจากการเป็นพลังงานของความรักและการเคารพตัวเองก่อนแต่ถ้าคุณต้องการความสำเร็จเนี่ยคุณต้องปรับพลังงานในใจของคุณให้มุ่งมั่นแล้วก็มองเห็นความเป็นไปได้ในชีวิตก่อนแทนที่จะจมอยู่กับความบ่นการโทษคนอื่นการไม่พอใจในชีวิตตัวเองการท้อแท้นะคะเพราะสิ่งที่คุณเป็นเนี่ยคือสิ่งที่คุณจะดึงดูดเข้ามาในชีวิตไม่ใช่สิ่งที่คุณแค่อยากได้นะทุกคนเพราะฉะนั้นคุณฟังคีย์เวิร์ดนี้ให้ดีนะสิ่งที่คุณเป็นคือสิ่งที่คุณจะดึงดูดเข้ามามันไม่ใช่สิ่งที่คุณแค่อยากได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอยากเป็นอะไรนะคะคุณอยากอยู่ในสเตจไหนของความรู้สึกของคุณเนี่ยคุณจะต้องระมัดระวังเพราะมันจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามานะคะไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณอยากได้อยากรวยอยากมีรถอยากมีบ้านอยากเป็นที่รักอยากนู่นอยากนี่อยากนั่นทุกคนมันไม่ใช่แค่ความอยากนะคะแต่มันคือสิ่งที่เราเป็นเพราะฉะนั้นไปอยากให้คุณเนี่ยหมั่นดูแลพลังงานภายในของคุณนะคะแล้วก็ให้คุณเนี่ยฝึกฝนสติฝึกฝนการคิดนะคะฝึกฝนการกระทำของคุณไม่ว่าจะเป็นสติการคิดดีการทำดีแล้วก็การรักษาใจให้ผ่องใสผ่องแผ้วแล้วก็ทำให้จิตของคุณเนี่ยเป็นจิตประภัสสรอยู่ตลอดเวลาถ้าคุณทำได้เพื่อให้ตัวคุณเนี่ยเป็นแม่เหล็กที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณในทุกๆวันเพราะพลังงานหน้าไพ่วันนี้ทุกคนบางอย่างมันหมดเวลาแล้วค่ะถ้าคุณยังวนลูปอยู่อะนะคะยังไม่รู้ว่าแบบมันยังวนเป็นวงกลมอยู่เดี๋ยวก็ขาวเดี๋ยวก็ดำเดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็สว่างวนกันอยู่ไปอย่างเงี้ยนะคะแล้วไม่รู้ทางออกจริงๆสักทีมันอาจจะทำให้คุณวนลูปอยู่กับวิบากกรรมเดิมๆอ่ะไม่สามารถหลุดพ้นได้ทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยกรรมเก่าเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนไม่ได้เนาะบางอย่างมันถูกกำหนดมาแล้วจากการกระทำเดิมของเราผลลัพธ์ของการกระทำของเราแต่เราสามารถสร้างกรรมใหม่ได้นะคะทุกคนแล้วเราก็สามารถหยุดสร้างกรรมใหม่ได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นการที่คุณระมัดระวังวจีกรรมมโนกรรมกายกรรมเนี่ยมันจะช่วยให้คุณเนี่ยหยุดสร้างกรรมใหม่ได้นะคะแล้วก็เห็นพลังงานของเพื่อนๆที่อ่อนไหวเหลือเกินค่ะนะคะเป็นคนดีที่ต้องแบกทุกอย่างเอาไว้อะเป็นเดอะแบกที่มีฉลากที่ติดว่าคนดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนดีไม่จำเป็นจะต้องทนทุกข์ทรมานไม่จำเป็นที่จะต้องเจ็บปวดเสมอไปนะคะคุณสามารถเปลี่ยนพลังงานของคุณได้คุณสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้เมื่อโลกภายในของคุณเปลี่ยนโลกภายนอกโลกภายนอกเนี่ยก็จะสะท้อนสิ่งที่คุณคิดและเป๊กก็เชื่อว่าคุณตาสว่างแล้วค่ะตอนนี้นะเนี่ยไพ่ตาสว่างไม่ว่าจะเป็นตาสว่างในเรื่องของการปกปิดความลับนะคะความจริงบางอย่างหรือแม้แต่การหลงผิดบางอย่างในชีวิตหรือแม้แต่สิ่งที่เราไม่เคยยอมรับได้แต่วันนี้เรายอมรับได้อะไรก็ช่างที่มันเรียกว่าความตาสว่างนะคะคุณเห็นมันแล้วคุณประจักษ์แล้วนะคะว่าอะไรมันเกิดขึ้นในชีวิตคุณอย่าเลือกทำสิ่งที่มันถูกใจนะคะแต่ให้เลือกทำสิ่งที่มันถูกต้องและสมควรสมมุติว่าคุณบ่นว่าเนี่ยฉันอ้วนจังเลยนะคะทำไมลดความอ้วนไม่ได้สักทีแต่พอถึงเวลาที่กินเนี่ยแทนที่จะเลือกกินอาหารที่มันดีต่อสุขภาพอาหารที่มันดีต่อสุขภาพบางครั้งรสชาติมันอาจจะจืดชืดมันอาจจะไม่อร่อยแต่เรากลับเลือกสิ่งที่เราชอบกินน่ะนะคะหมูกระทะ
ขนมหวานน้ำโซดาอัดลมเป๊ปซี่อะไรก็แล้วแต่เลือกกินแบบนั้นแต่เราบ่นตลอดเลยว่าเฮ้ยทำไมเราอ้วนทำไมเราลดความอ้วนไม่เคยได้เลยเนี่ยทุกคนเราดูด้วยนะบางครั้งเราเลือกสิ่งที่ถูกใจแต่เรากลับบ่นว่าทำไมชีวิตเรามันไม่เปลี่ยนรูปร่างเรามันไม่เปลี่ยนเราต้องดูด้วยว่าเราเลือกอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอยากได้อะไรคุณตั้งเข็มทิศของคุณให้ชัดเจนคุณอยากได้สุขภาพที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องตัดอาหารจังก์ฟู้ดออกคุณก็ต้องตัดน้ำอารมณ์ออกแล้วก็เลือกกินสิ่งที่มันมีประโยชน์กับตัวคุณถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ถูกใจเนี่ยเป็นเหมือนการเตือนคุณอย่างเบาๆด้วยความรักจากจักรวาลว่าบางครั้งเนี่ยสิ่งที่ถูกใจเนี่ยมันอาจจะดูดีสวยงามจากภายนอกใช้ใจใช้อารมณ์เลือกแต่สิ่งที่ถูกต้องเนี่ยมันอาจจะต้องใช้สมองและใช้เหตุผลทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องชั่งตวงบางอย่างให้ดีเราบ่นแล้วว่าสิ่งที่เราอยากแต่เราทำอีกแบบหนึ่งแล้วเราหวังว่าให้ผลลัพธ์มันออกมาอีกแบบหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้ทุกคนนะคะคุณอยากปลูกกล้วยแต่คุณอยากให้มันออกมาเป็นผลแอปเปิลมันจะได้ยังไงนะคะในเมื่อเหตุมันเป็นแบบนี้คุณจะให้ผลมันออกมาเป็นอีกแบบมันไม่ได้อะค่ะคุณทำเหตุแบบไหนผลมันต้องได้แบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราถูกหลอกด้วยอวิชชานะคะระหว่างสิ่งที่ถูกใจและสิ่งที่ถูกต้องและสิ่งที่สมควรตลอดเวลาในชีวิตเราเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราอยากได้ความรักดีๆแต่เรากลับไม่เคยเห็นคุณค่าเรากลับไม่เคยรักตัวเองเราคิดว่าการที่เรายอมเสียสละเป็นคนดีในความรักยอมทุกอย่างทำทุกอย่างเนี่ยนะคะจนตัวเองเนี่ยสายเลือดแทบขาดสายตัวแทบขาดแต่อยากได้ความรักดีๆบางครั้งในการที่เรายอมมากมันกลายเป็นว่าเขาไม่เห็นคุณค่าของเราไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำนะคะแต่ถามว่าคุณควรจะเลิกเป็นคนดีไหมไม่ค่ะแต่ให้คุณเป็นคนดีที่ฉลาดเลือกเป็นคนดีที่ฉลาดเลือกสิ่งที่มันถูกต้องนะคะอย่าเลือกสิ่งที่มันถูกใจนะแล้วก็อย่างที่บอกขอเน้นอีกอย่างหนึ่งเลยคือช่วงนี้ให้ระมัดระวังข่าวสารที่ได้รับมาเพราะมันอาจจะมีคนที่เอาเรื่องบางอย่างมาทำให้คุณแล้วมันอาจจะเกิดเอามาเล่าให้คุณฟังแล้วเกิดปัญหาในอนาคตอันใกล้นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยได้รับข่าวสารอะไรมาฟังได้แล้วพิจารณาให้ดีกลั่นกรองให้ดีอย่างถี่ถ้วนอย่าเชื่อในสิ่งที่ไม่ได้ยินมากับหูตัวเองนะคะถ้าสิ่งที่คุณเห็นคุณได้ยินคุณเห็นกับตาคุณได้ยินมากับหูก็ไม่เป็นไรค่ะคุณก็จัดการตามเหตุและผลที่มันเกิดขึ้นแต่ถ้าคนอื่นเอาอะไรมาเล่าให้ฟังเนี่ยอย่าเอาไปพูดต่ออย่าเอาไปนินทาต่ออย่าเอาไปขยายความต่อเพราะมันจะเกิดการผิดพลาดในเรื่องของการสื่อสารได้นะคะแล้วก็ให้คุณระมัดระวังพลังงานตรงนี้ด้วยที่ต้องเน้นเพราะว่าเป็นไพ่ใบแรกนะคะแล้วก็ให้พลังงานที่เข้มข้นด้วยวันนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรหยุดได้ก็หยุดอะไรตัดได้ก็ตัดนะคะทุกคน73และ26หยุดและตัดไม่ว่าจะเป็นการหยุดอะไรนะคะคุณรู้อยู่แล้วในชีวิตคุณตอนนี้มีอะไรที่คุณจะต้องขึ้นป้ายหยุดบ้างมีอะไรที่คุณจะต้องยกธงแดงบ้างนะคะแบบพอละนะคะให้ใบแดงกับสิ่งนี้ละไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้แล้วนะคะมันเกินขอบเขตมากเกินไปแล้วนะคะสิ่งไหนที่ควรตัดที่มันเคยเป็นภาระผูกพันที่มันเคยเป็นพันธะผูกพันที่มันเคยเป็นสิ่งที่แบบดึงลังกันอยู่เหนี่ยวลังกันอยู่เป็นปีมันไม่ได้สักทีเนี่ยมันถึงเวลามันต้องตัดละมันหมดเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะเป๊กเชื่อว่าคุณจะทำสิ่งนี้ได้คุณอยู่ในจุดที่คุณเข้าใจชีวิตมากกว่าเดิมนะคะแล้วการเข้าใจชีวิตของคุณนะตรงเนี้ยบวกกับการระมัดระวังความคิดของคุณพลังงานของคุณที่เป้เสริมให้ในวันนี้มันจะทำให้คุณเนี่ยมีสติเพื่อนๆมันจะทำให้ชีวิตคุณเบามากขึ้นคุณลองเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูนะคะสิ่งไหนที่ไม่ดีที่คุณฟังแล้วไม่สบายใจในคลิปนี้คุณก็ปล่อยผ่านไปอะไรที่คุณคิดว่ามีประโยชน์คุณลองเอาไปปรับใช้ดูอย่างเรื่องของพลังงานเนี่ยเป้ปรับใช้ในชีวิตตัวเองแล้วเป้เห็นการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างชัดนะคะเพราะว่าเป้ทำงานกับคนทั้งวันนะคะในวันหนึ่งเนี่ยเป้จะเจอคนมากหน้าหลายตามากหลายอาชีพหลายต่างเพศต่างวัยเพราะฉะนั้นในการที่เป้รับพลังงานของคนหรือว่าการที่เป้ส่งพลังงานของเป้ออกไปหรือรับพลังงานของเขาเข้ามาเนี่ยมันจะเห็นการแตกต่างมากๆเลยเพื่อนๆวันหนึ่งเราจะได้รับข่าวสารเนี่ยจากคนเหล่านี้ที่เราต้องทำงานด้วยเนี่ยหลายๆเรื่องหลายๆพลังงานเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราระวังพลังงานของเราก่อนเนี่ยค่ะมันเป็นเรื่องที่ดีแล้วการที่คุณรับพลังงานของใครมาระหว่างวันเนี่ยการที่คุณรู้จักรีลีสพลังงานออกไปนะคะชำระล้างพลังงานออกไประหว่างวันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นเลยเนี่ยตั้งต้นวันให้ดีนะคะ
ตั้งเจตจำนงของวันให้ดีตั้งพลังงานกรรมของคุณให้ดีคุณจะทำกรรมดีหรือคุณจะทำกรรมแบบไหนให้คุณเริ่มตั้งแต่ตอนตื่นเช้ามาเลยแล้วขอให้คุณเนี่ยตั้งจิตประภัสสรแบบนั้นไปเรื่อยๆจนวันของคุณมันหมดวันไปแล้วก็เข้านอนด้วยจิตประภัสสรนะคะก็จะเป็นเหมือนพลังงานที่สามารถดูแลความสมดุลร่างกายสุขภาพของคุณได้ด้วยนะคะมันไม่ใช่ดีแค่เรื่องของพลังงานดึงดูดเท่านั้นแต่มันยังดีต่อสุขภาพกายและสุขภาพใจเราด้วยนะคะก็น่าจะครบถ้วนแล้วสำหรับพลังงานในวันนี้นะถ้าเพื่อนๆเพิ่งผ่านเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรกเป้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการอ่านไพ่ให้เป้ด้วยนะคะแล้วก็สวัสดีเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรกแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่กันมานะคะขอบคุณมากจริงๆทุกคนที่อยู่กับเป้มาถ้าไม่มีทุกคนในวันนั้นก็คงไม่มีเป้ในวันนี้นะคะเราก็เป็นส่วนหนึ่งของกันและกันเป็นเพื่อนร่วมทางกันนะคะเติบโตบนเส้นทางนี้ไปด้วยกันนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ